วัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับอันนี้มาชมใกล้ๆนะครับประสิทธิภาพของเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอ้น้ำนะครับอันตราโซนิกขนาด 20 หัวพ่นนะดูความแรงแล้วก็ปริมาณหมอกที่ออกชัดๆนะครับใกล้ๆนาราลังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรประกอบส่งทั่วไทยนะครับท่านใดต้องการก็โทรมาได้นะครับที่ 089 657 7029 ครับเดี๋ยวเข้าไปชมรายละเอียดตามที่อยู่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ